รับบทเป็นองค์กษัตริย์โสรัตน์แห่งรานาไทยพระมเหสีโสพีครับอรุณโลดพระหลานหลวงโสรยาคนนี้นะครับที่แอบรักขุนพลอารยันอยู่รับบทบาทโดยนางเอกเมืองมังกรนครสวรรค์น้องแตงโมรัตติมาครับวราวุธสุดที่รักครับรับบทเป็นขุนพลพาราทหารผู้ซื่อถือสัตย์หลงรักโสรยาอยู่นะครับติดตามด้วยดาวตลกแกะทองมีนามโสรัตน์ราชาเสด็จพร้อมกับพระชายาอัครมหาราณีความรักอยู่มากล้นเสียแล้วคุณพลทางแอบรักฝ่ายหญิงโสรยาเฝ้าปรารถนานางนี้ไม่ยอมทิ้งโสรยาสุขเถิดทุกคนถวายพระโคมไม่ยังอ่ะเจริญสุขจากแกะเจริญสุขจากเต่าจากยาวมาเรือพระอารยันก็ปวดกันมาครับเจริญสุขเถิดพระหลานหลวงพระเจ้าผมโสรณีเนี่ยทนไม่ไหวแล้วนะพี่คะผมฉันเนี่ยมีเรื่องจะกล่าวทูลพี่คะเรื่องอะไรกล่าวทูลเสด็จอาซิก็มีสิพี่คะผมฉันโสรณีอ่ะก็โตเป็นสาวแล้วด้วยแอบรักขุนพลอารยันอยู่ผมฉันน่ะอยากแต่งงานกับอารยันพี่คะเป็นเรื่องจริงเหรอเป็นเรื่องจริงสิเดี๋ยวพระเจ้าอาจัดการเองเจ้าพี่ไหมคะมีอะไรเนอะผมฉันมีเรื่องจะกล่าวทูลเลยค่ะคือว่าตอนนี้โสรณีน่ะแอบรักขุนพลอารยันอยู่เป็นพระเจ้าพี่ช่วยผมฉันหน่อยนะเพคะเมื่อยอมรับสารภาพตามตรงเช่นนี้ก็น่าเห็นใจอยู่ในแผ่นดินลานาไทยมีขุนศึกขุนพลอยู่มากนะต่างก็มีความดีไม่เท่าเทียมกันไอ้ขุนพลทาราข้าจะมอบบำเหน็จให้กับเจ้าเป็นที่ดิน200 ไร่ขอพระไทยพี่ค่ะแบ่งขายไป100ส่วนขุนพลอารยันข้ายกพระหลานหลวงโสรณีให้เป็นคู่แต่งงานกับเจ้าป้าบ้านคนที่เสียใจที่สุดคือโสรยา
รู้สึกว่าปวดหัวขอเรียกเข้าพักได้ไหมคะ แต่พักเถอะ อ้าวเอ๊ะ ไงว่าไอ้หน้าด่านขุนหลังนรก มันมีเรื่องอะไรเจ้าเล่นพูดไป ตอนไหน ตอนนี้ ตอนไหน หน้าด่านของเราปู่กษัตริย์ปาฐมิตรตีแตกแล้วพะยะค่ะ ขุนพลทารา พะยะค่ะ เจ้าจงเป็นทัพหน้า ขุนพลอารยันจงเป็นทัพหนุน ชนะศึกกลับมาข้าจะให้แต่งงานกับพระหลานหลวงสรณีทันที ใส่กระบอกได้เจ้าค่ะ หลวงตัวนิตยัน ไปรีบไปเดินตะเด็กไปแล้วล่ะ ยกทัพโยธาไม่ใช่ ไอ้พวกทหารที่เขาผ่านอยู่วางช้อนก่อน จะกำราบปราบให้ดี จะกำราบปราบให้ดีศัตรูรัก